ครับแล้วจุดนี้นะครับเราก็ได้มาอีก1ตัวนะครับตัวใหญ่เลยครับนี่ตัวนี้ก็ประมาณ7 ขีดได้ไหมอาจารย์ได้โอ้โหนี่ครับกับที่เราทยอยกู้มาเรื่อยๆแล้วนะครับนี่ครับปลาดุกตัวใหญ่ๆหลายตัวครับวันนี้ลมทะเลก็แรงมากนะครับวันนี้ครับขึ้นอย่างแรงเลยครับลมแรงมากจานของเราครับจับปลาใส่ถุง ต้องระวังนะครับปลาดุกทะเลนะครับโดนตำเข้าไปนะครับเข้าโรงพยาบาลกันหลายคนแล้วนะครับขนาดชาวทะเลที่ว่าหาปลาเป็นประจำก็แพ้อยู่นะครับนี่ครับโอเคก็จะเหลืออีกจุดเดียวนะครับนู่นครับข้างหน้านู่นครับไม้ปักเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าจะมีปลาหรือเปล่านะครับ